เฮ้ยเดินดูทางด้วยสิโรบินฮูดสนใจราชินีหิมะหน่อยเธอต้องใช้ทางม้าลายนะเกือบไปแล้วนะเนี่ยพวกเธอโชคดีนะที่ได้ราชินีหิมะช่วยเอาไว้อะไม่ต้องห่วงแค่รถจอดน่ะราชินีหิมะราตรีสวัสดิ์หนูน้อยหมวกแดงราตรีสวัสดิ์สโนไวท์ราตรีสวัสดิ์โรบินเธอแน่ใจนะว่านี่เป็นไอเดียที่ดีอะโรบินฉันคิดว่าเธอควรนอนพักนะตื่นได้แล้วจ้าอรุณสวัสดิ์โรบินหมดเวลานอนแล้วเธอเล่นทั้งคืนเลยงั้นหรอไงโรบินอยากเล่นนะอุ๊ปส์ทำไมเธอไม่ลองเป็นผู้รักษาประตูล่ะอ้าวอย่างน้อยเขาก็รักษาประตูได้นะโรบินเป็นอะไรน่ะเขาดูไม่สบายนะเอ๊ะคิดอะไรออกหรอสโนไวท์ไปโรงพยาบาลกันเถอะไม่เอานะโรบินพวกเขาพยายามจะช่วยเธอนะรุนแรงเกินไปหรอเขาไม่มีไข้นะลองวิธีอื่นกันเถอะฉีดยาเตียงนี้ดูสบายจังเลยโอ้ใช่แล้วดูเหมือนว่าเขาต้องการนอนหลับพักผ่อนนะปล่อยให้เขานอนเถอะว้าวดูคุกกี้พวกนี้สิโรบินเธอหิวไหมเธออยากจะกินสักชิ้นใช่ไหมล่ะไม่โรบินอยากกินให้หมดในทีเดียวสิทำไมถึงทำแบบนี้นะทีนี้เธอก็จะสะอึกไม่เอานะโรบินใจเย็นๆสิเห็นไหมโรบินแค่สะอึกเองเล่นใหญ่จริงๆเลยดื่มน้ำสักแก้วก็น่าจะช่วยได้แล้วนะโอ้ไม่นะสโนไวท์ก็สะอึกไปอีกคนแล้วบีสเธอต้องช่วยโรบินและสโนไวท์นะเพราะเขาสะอึกไม่หยุดเลยอะบีสจะทำอะไรน่ะทำให้ตกใจเหรอไอเดียเจ๋งโอ้ท
เธอน่ารักเกินไปบีสโอ้ไม่เหยื่อสะอึกอีกคนแล้วเพื่อนๆของเธอกำลังสะอึกกันไม่หยุดอลิสเธอต้องช่วยพวกเขานะแมงมุมเดี๋ยวนะนั่นไม่ใช่แมงมุมจริงซะหน่อยมันเป็นแค่ของเล่นของจริงแมงมุมของจริงเธอนี่ร้ายจริงๆเลยอลิสเฮ้ยมันได้ผลไม่สะอึกกันแล้วเย้แมงมุมช่วยทุกคนไว้เอาอีกแล้วเหรอได้เวลาดูหนังต้องสนุกมากๆแน่เลยราพันเซลโอ้เธอจะดูหนังน่ากลัวเหรอแมงมุมราพันเซลเธอต้องเข้มแข็งไว้ฉันไม่คิดว่าจะใช้อันนี้นะแต่ก็ไปกันเลยแมงมุมหายไปไหนนะโอ้เจอแล้วเกือบไปแล้วสินี่ไงไอเดียเจ๋งมาจับแมงมุมกันเถอะอย่าส่งเสียงล่ะนั่นล่ะสุดยอดทีนี้ก็ดูหนังได้แล้ววิ่งราพันเซลวิ่งระวังนะบีสมีแมงมุมอยู่แถวนี้มันมาอีกแล้วไม่นะบีสอย่าปล่อยมันนะเธอไม่กลัวแมงมุมหรอกหรอไม่เดี๋ยวก่อนอย่าฉีดยาใส่แมงมุมผู้น่าสงสารนะโอ้ดูสิเขาน่ารักมากเลยมันก็แค่อยากจะมาดูหนังกับพวกเธอเท่านั้นเองเฮ้ยแล้วของแมงมุมน้อยล่ะน่ากินจังราชินีหิมะน่าจะมาถึงได้แล้วนะพวกเธอดูอะไรกันอยู่หรอหนังผีหรอน่าสนุกจังทำไมนานจังเลยนะราชินีหิมะดูเหมือนเธอจะไม่รับโทรศัพท์นะเจ้าหญิงเงือกน้อยว้าวคืนนี้ฝนตกหนักมากไม่มีใครรับสายเลยแปลกจังพวกเขาโทรมาอีกแล้วไม่ต้องกลัวนะเจ้าชายก็แค่โทรศัพท์เองดูเหมือนทีวีจะเสียนะมีคนมาที่ประตูต้องเป็นราชินีหิมะแน่ๆผีเดี๋ยวนะก็แค่ราชินีหิมะเอง
ากาศสนุกจังเลยนั่นมันไม้กายสิทธิ์ของราชินีหิมะใช่ไหมอะเธอแน่ใจนะว่าเธอใช้เวทมนต์เป็นน่ะว้าวลูกโป่งอันใหญ่มากเลยราพันเซลเธอต้องเอาเขาออกมานะเธอต้องลองใช้วิธีอื่นแล้วล่ะคิดอะไรออกบ้างไหมใช่แล้วเวทมนต์จะทำให้ลูกโป่งแตกโอ้ไม่บีสกำลังลอยหายไปแล้วฉันคิดว่าราชินีหิมะอยากได้ไม้กายสิทธิ์ของเธอคืนนะลูกโป่งแตกแล้วเยี่ยมมากเธอช่วยบีสไว้แต่เธอสองคนต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นะรถคันนี้เจ๋งสุดๆไปเลยหนูน้อยเธอไปได้มาจากไหนน่ะฉันคิดว่าซินเดอเรลล่าอยากจะเล่นด้วยนะเฮ้ยหยุดตีกันได้แล้วพวกเธอจะทำมันพังนะมันควบคุมไม่อยู่แล้วอ่ะเธอต้องช่วยเขานะซินเดอเรลล่าแจกันระวังบีสโอ้ยเลอะเทอะไปหมดเลยอ่ะโอ้ไม่มันจะทำของพังหมดเลยอ่ะมันพุ่งตรงไปหากรุ๊ปแล้วไม่นะเธอจะชนแล้วฉันคิดว่าพวกเธอมีปัญหาแล้วล่ะสาวๆมันเป็นรถของเบลไม่พวกเธอต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะพร้อมจะอาบน้ำหรือยังราพันเซลโอ้ไม่แมงมุมมันยังอยู่ตรงนั้นไหมอะตอนนี้เธอพร้อมจัดการกับเจ้าแมงมุมแล้วเอาเลยเธอทำได้เธอจะทำยังไงต่อล่ะทีเนี้ย
เย้แมงมุมหายไปแล้วนี่มันผ่านไปสัปดาห์หนึ่งแล้วนะฉันคิดว่าเธออาบน้ำได้แล้วล่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงนามว่าเบลเธอเป็นหญิงสาวที่เรียบร้อยและแสนฉลาดและเธอรักคริสต์มาสนั่นอะไรนะ หนุ่มน้อยขนดกคนนี้คือบีสอยากจะเป็นเพื่อนกับเบลมากๆเลยแต่เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเพื่อที่จะไม่ทำให้เบลตกใจกับพฤติกรรมประหลาดของเขาแล้ววันนั้นเองหลังจากทำให้เบลตกใจอีกครั้งบีสเห็นเจ้าชายรูปงามคุยกับสโนไวท์เขามีเสน่ห์แล้วก็มีอารมณ์ขันนั่นทำให้เธอหลงเสน่ห์ของเขาเข้าเต็มเป้าเมื่อได้เห็นเจ้าชายทำแบบนั้นแล้วบีสก็เกิดไอเดียเจ้าชายจะช่วยสอนให้เขาชนะใจเบลได้โปรดเถอะเจ้าชายช่วยสอนวิธีทำให้ผมเป็นเพื่อนกับเบลทีบีสขอร้องด้วยน้ำเสียงวิงวอนด้วยความมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเองเจ้าชายตอบว่านี่ดูเหมือนเป็นงานหนักเลยล่ะแต่ฉันจะช่วยนายดังนั้นเจ้าชายจึงรับคำขอร้องของบีสและติวเข้มบริหารเสน่ห์ก็เริ่มขึ้นนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยอันยาวนานและไม่คาดฝันสำหรับทั้งคู่แสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองของนายเจ้าชายบอกกับบีสคริสต์มาสเป็นเวลาที่เหมาะมากที่จะทำความรู้จักเพื่อนใหม่ด้วยของขวัญเธอจะเอาชนะใจใครก็ได้เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญนะเพื่อนด้วยทักษะอันยิ่งใหญ่ของเขาเจ้าชายเสกของขวัญพิเศษให้กับสโนไวท์และมอบให้กับเธอสโนไวท์ประทับใจในท่าทีอันสง่างามของเขาเธอกล่าวว่าเธอช่างมีเสน่ห์เหลือเกินเจ้าชายรูปงามถ้าอย่างนั้นเธอช่วยติดของตกแต่งเหล่านี้ได้ไหมฉันจะมามัวทำอะไรโง่ๆแบบนี้ไม่ได้หรอกนะฉันต้องไปช่วยบีสเขาตอบด้วยความรำคาญอย่างไม่ใยดีสโนไวท์ตกตะลึงดูเหมือนว่าเจ้าชายรูปงามจะมีเสน่ห์เฉพาะบางเวลาเท่านั้นตาของบีสแล้วฉันดูเจ้าชายทำมาแล้วจะยากแค่ไหนกันเขาพูดอย่างแน่วแน่ในขณะที่กำลังมองหาของเพื่อมอบให้กับเบลมีอะไรงั้นหรอบีสโทษทีนะตอนนี้ฉันกำลังยุ่งเบลพูดอย่างเคืองเธอไม่อยากโดนแกล้งอีกแล้วบีสตั้งใจตอบออกไปพร้อมกับเผยความในใจว่าฉันเอาของขวัญมาให้เธอนะเบลหวังว่าเธอจะชอบมันนั่นมันขยะชิ้นโตนี่เบลช็อกกับกลิ่นแล้วก็รู้สึกรังเกียจบีสผู้น่าสงสารเขาอยู่ตัวคนเดียวในป่าเป็นเวลาหลายปีเขาเลยไม่รู้ว่าการให้ของขวัญที่เหมาะสมต้องทำยังไงฉันก็ทำตามคำแนะนำของเจ้าชายแล้วนี่นาทำไมเบลยังเกลียดเราอยู่เขาถามตัวเองทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงดังมาจากที่ใกล้ๆที่ไหนสักแห่งบีสเริ่มมองดูรอบๆนั่นมันเจ้าชายกับสโนไวท์เธอขอความช่วยเหลือแต่เขาไม่สนใจเขาสนใจแต่ตัวเองเท่านั้นเหนื่อยหน่ายและรำคาญสโนไวท์จึงจากไปในที่สุดเจ้าชายไม่ได้รู้เลยว่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในตอนนั้นเองบีสรู้แล้วว่าบางทีเจ้าชายอาจจะไม่ใช่ครูที่ดีที่สุดสำหรับสิ่งที่เขาต้องการจะเรียนรู้บางทีฉันน่าจะทำตามวิธีของตัวเองตรงนี้เกือบพร้อมแล้วเบลแค่ต้องวางดวงดาวลงบนยอดของดอกไม้โอ้ไม่บันไดไม่มั่นคงพอและเบลกำลังจะร่วงลงมาแต่ทันใดนั้นบันไดก็หยุดสั่นไหวบีสนั่นเองที่ทำให้มันหยุดเบลไม่อยากจะเชื่อสายตาฉันคิดว่าเธอน่าจะต้องการความช่วยเหลือน่ะและฉันก็ขอโทษด้วยที่ทำให้เธอรำคาญก่อนหน้านี้เขาพูดอย่างเขินอายแฮปปี้เบลวางดวงดาวบนยอดเรียบร้อยแล้วและกระโดดลงมาพบเขาขอบคุณบีสนั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการตอนนี้ภารกิจสิ้นสุดแล้วได้เวลาสนุกกันเบลขอให้บีสเล่นกับเธอและพวกเขาก็มีวันคริสต์มาสที่พิเศษที่สุดเลยได้เวลากินอาหารกลางวันคาร์โรลเธอหิวไหมรอพนักงานเสิร์ฟมาพาเธอไปที่โต๊ะนะโอ้เฮ้ยเจ้าตัวเล็กน่ารักจังชื่ออะไรดีนะโอ้เขาบอกว่ากลุ๊บกลุ๊บ
อ๋อพนักงานเสิร์ฟโรบินมาแล้วแล้วเจอกันนะกรุ๊ปกรุ๊ปเมนูพิเศษของวันนี้คืออะไรนะโอ้ไม่เมนูพิเศษของวันนี้คือกรุ๊ปกรุ๊ปทางสะดวกแล้วคอรัลไปช่วยกรุ๊ปกรุ๊ปกันเร็ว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 รีบหน่อยนี่มันหนักเกินไปเร็วโรบินกลับมาแล้วดูสิรถเข็นเนี่ยไม่มีใครใช้น่าเสียดายนะถ้าต้องโยนคัพเค้กแสนอร่อยพวกนี้ทิ้งไปตอนนี้เลยไปจากที่นี่กันฉลาดมากคอรัลรถเข็นนี่เหมาะมากสำหรับขนของหนีไม่นะโรบินขวางทางเอาไว้เท้าไวมากเร็วเขาตามมาติดๆแล้วฉันว่าเราหนีได้แล้วนะระวังคอรัลโอ้ไม่กรุ๊ปกรุ๊ปราชินีน้ำแข็งกำลังทำไอศกรีมผลไม้เอร่าเดียวอุ๊ปส์ช้าเกินไปอดทนไว้นะกรุ๊ปกรุ๊ปเกือบได้แล้วและนี่คือเมนูพิเศษวันนี้กรุ๊ปกรุ๊ปแสนอร่อยแต่ไม่ใช่กรุ๊ปกรุ๊ป